เช่น femoral vein แล้วก็ remove unnecessary catheter ก็คือเอาออกเมื่อหมดความจำเป็นนะคะไม่ได้ต่างกันเนาะกี่ไกด์ไลน์ก็จะมาในแนวทางเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือชี้ให้เห็นเรื่องของการใช้ subclavian vein ซึ่งจะมีโอกาสเกิดการปนเปื้อนน้อยกว่าจุกูล่าเพราะจุกูล่านึกถึงไหมบางทีมีน้ำลายมีอะไรที่อาจจะทำให้เกิดการปนเปื้อนนะคะสับเคลเวียนก็ค่อนข้างอยู่นิ่งโอกาสที่จะเกิดการปนเปื้อนก็น้อยกว่าเนาะเรื่องของ skin preparation นะคะก็มีการวิจัยมานานมากแล้วแหละว่าการใช้ 2% คลอร์เฮกซิดีนใน 70% แอลกอฮอล์เนี่ย effective ในการที่จะลดการเกิดการติดเชื้อที่กระแสโลหิตจากการขาดสายส่วนหลอดเลือดนะคะเราไม่ต้องบางเรื่องเราไม่ต้องวิจัยเพราะมันมีคนวิจัยแล้วก็เป็นการวิจัยซึ่งเชื่อถือได้เราก็นำผลนั้นมาใช้นะคะโดยที่เราก็หาผลิตภัณฑ์ที่เชื่อถือได้ถูกต้องตามที่ไกด์ไลน์ recommend เนาะนะคะแต่ในเด็กอันนี้ก็ในเด็กที่อายุน้อยกว่า2 เดือนนี่เขาก็ยัง unresolved issue ก็คือยังไม่มีข้อมูลจากการศึกษาวิจัยบ่งชี้ว่าควรจะแนะนำให้ใช้หรือไม่เพราะอาจจะมีอาการแพ้อะไรในเด็กเฉพาะในเด็กนะคะแต่โดยทั่วไปแล้วก็ใช้คลอร์เฮกซิดีนกลูโคเนตมากกว่า 0.5% หรือที่เขาแนะนำก็คือ 2% คลอร์เฮกซิดีนใน 70% แอลกอฮอล์นะคะถ้ามีการแพ้ในบางคนใช้คลอร์เฮกซิดีนไม่ได้ทิงเจอร์ไอโอดีนไอโอโดฟอร์หรือ 70% แอลกอฮอล์ก็ยังสามารถใช้ทดแทนได้แต่ก็ต้องรู้วิธีการในการทำลายเชื้อที่ผิวหนังอย่างถูกต้องนะคะ maximum barrier อันนี้คงทราบนะไม่ต้องลงรายละเอียดนะคะใส่หมวกอะไรพวกเนี้ยนะให้ครบใช้สเตอร์ไลน์ด้วยนะคะอุปกรณ์ป้องกันที่ปราศจากเชื้อ securement เรามีในต่างประเทศเนี่ยเรื่องพวกนี้นี่พวกเราคงเห็นเนาะพวกที่โรงพยาบาลพวกเรามีใช้ไหมคะได้รับการสนับสนุนไหมเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมีหลายรูปแบบเนี้ยเมื่อก่อนบางโรงพยาบาลบอกเหมือนเป็นของสิ้นเปลืองเนาะเฮ้ยจริงๆใช้แล้วใช่ไหมคะมีแล้วเนาะไม่ต้องไปทำอะไรติดของเราอย่างที่เราเคยทำเนาะถ้าอย่างเงี้ยคือสิ่งที่ต้องลงทุนนะคะเพราะมันมีความสำคัญถ้ามันเคลื่อนขยับมันเลื่อนหลุดมันก็จะมีผลกับผู้ป่วยเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ในต่างประเทศนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ธรรมดามากเลยต้องใช้เนาะและพิสูจน์มาแล้วว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมสำคัญในการป้องกันการติดเชื้อนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องของสายสวนนะคะดูว่ามีความจำเป็นไหมนะคะทำลายเชื้อบริเวณฮับรู้จักฮับใช่ไหมรู้จักสครับเดอะฮับไหมคะรู้จักเนาะสครับกี่วิคะใครรู้จักไหมสครับเดอะฮับทำท่าอยู่เนี่ยแต่วิสต้องบิดอย่างเงี้ยไม่ใช่เช็ดรูปไม่ใช่นะแบบเอาเป็นเอาตายมากไปดูวิดีโอสครับเดอะฮับของฝรั่งอ่ะโอ้โหเช็ดยังจะให้สายมันพังงั้นนะเนาะใช้70%แอลกอฮอล์เช็ดบิดนับ1ถึงเท่าไหร่คะ15แล้วต้อง15นะน้อยกว่านี้ก็ไม่ได้นะคะอย่าบอกโอ้ยไม่เอารีบไม่ได้แล้วต้องสครับถ้ามันมีฮับไปมีพอร์ตมีอะไรในช่องอะไรก็ต้องสครับด้วยแต่ละช่องแต่ละสายอะไรพวกนี้ต้อง15วินะคะไม่ใช่รวมกันได้15เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น recommendation นะคะที่เขาพิสูจน์ว่ามันช่วยลดโอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อในหลอดเลือดได้นะคะเปลี่ยน dressing เมื่อเปื้อนหลุดลุ่ยนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องของเซตต่างๆนะระยะเวลาในการเปลี่ยนเซตก็สำคัญนะคะอันนี้สครับเนี่ยสครับเดอะฮับอย่างที่บอกนะคะวิธีการเนาะ15วินาทีใช้ 70% แอลกอฮอล์นะคะเปลี่ยนneedleless component นะคะในต่างประเทศตอนนี้พวกเราก็คงใช้กันเยอะนะพวกเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นพวกพอร์ตพวกตรงคอมโพเนนต์องค์ประกอบต่างๆก็ต้องมีการทำลายเชื้อเนาะเรื่องของการเปลี่ยนเซตต่างๆนะคะก็ดูรายละเอียดตามนี้นะคะ parenteral เท่าไหร่น้อยกว่า24ชั่วโมงนะคะ TPN น้อยกว่า24ชั่วโมงนะแล้วก็ไลพิดนะคะ12ชั่วโมงน้อยกว่า12ชั่วโมงถ้าเป็นเลือดผลิตภัณฑ์จากเลือด4ชั่วโมง
ถ้า parenteral fluid ก็ทุกๆ72ชั่วโมงนะคะซึ่งเป็นถ้าเป็น parenteral เนี่ยบางทีเขาก็จะแนะนำว่าเปลี่ยนที่ตำแหน่งที่ให้ด้วยเพื่อความสุขสบายของผู้ป่วยนะคะอันนี้ chlorhexidine bathing นะคะก็ในต่างประเทศเขาก็จะมีเป็นเซตมาเลยเนาะของเราอาจจะพี่ไม่แน่ใจว่าเรามีการใช้ทั่วถึงไหมแต่บางครั้งจะบอกว่าการมีอะไรที่สำเร็จรูปมันช่วยคืออยากจะให้พวกเราภาระงานให้มันน้อยลงเนาะงานเราเยอะงานเราเหนื่อยเรารับผิดชอบสูงกับชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีตัวช่วยซึ่งจะสามารถทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นสะดวกขึ้นผู้ป่วยปลอดภัยขึ้นอันนี้ก็คือโรงพยาบาลก็ควรจะให้การสนับสนุนแต่อย่างไรก็ตามนั่นหมายความว่าบางทีเราจะพูดมันจะต้องมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะเราก็ต้องมี evidence ไปยืนยันว่าทำแบบนี้แหละคุ้มค่าช่วยลดความเสี่ยงได้ลดค่าใช้จ่ายจากการติดเชื้อได้ซึ่งค่าใช้จ่ายจากการติดเชื้อเนี่ยมหาศาลเนาะพวกเราทราบใช่ไหมคะเขาเคยมีทีมวิจัยซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขเขาทำวิจัยเมื่อหลายปีก่อนนะบอกว่าการติดเชื้อในโรงพยาบาลเนี่ยทำให้ประเทศชาติสูญเสียเงินไปมากกว่า 6,000 ล้านบาทในแต่ละปีแต่นั่นก็แค่เป็นเม็ดเงินเนาะแต่ชีวิตล่ะนะมีคนศึกษาอีกเหมือนกันว่าถ้ามีผู้ป่วยติดเชื้อในโรงพยาบาลเนี่ยอัตราผู้ป่วยที่ติดเชื้อในโรงพยาบาลเสียชีวิตเนี่ยประมาณ 10% หมายความว่าถ้ามีผู้ป่วย100 รายติดเชื้อในโรงพยาบาล10 รายจะเสียชีวิตแต่ถ้าเป็นแวบเนี่ยสูงได้ถึง 75% ก็คือถ้าผู้ป่วยเกิดแวบ4 รายเสียชีวิต3 รายอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นมันก็คุ้มค่าแก่การลงทุนในหลายๆเรื่องเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราสามารถใช้เวลาที่เราจะให้ข้อมูลกับผู้บริหารเวลาที่เราจะต้องนำอะไรบางอย่างเข้ามาในโรงพยาบาลนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่พูดถึงเรื่องของการใช้คลอร์เฮกซิดีนนะคะบาธนะทำความสะอาดร่างกายให้ผู้ป่วยเขาก็บอกว่าช่วยป้องกันคลอร์เฮกซิดีนวอชคลอธนะคะผ้าที่ชุบคลอร์เฮกซิดีนที่ใช้เช็ดตัวผู้ป่วยเนี่ยลดการติดเชื้อในโรงพยาบาลในกระแสโลหิตแล้วก็ลดแคลปซี่ได้ใน ICU นะเพราะฉะนั้นผู้ป่วย ICU นอนนานโอกาสที่จะมีเชื้ออยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยพบได้บ่อยข้อมูลจากการศึกษามีเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นกลุ่มที่จำเป็นที่จะต้องใช้ตรงนี้นะคะใช้คลอร์เฮกซิดีนบาธวอชคลอธเนี่ยนะคะสามารถลดกรัม positive skin commensal หรือ normal flora ได้นะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากการวิจัยที่มีการทบทวนเขาเรียก systematic review เนาะใช้การทบทวนวรรณกรรมที่มันมีทำเกี่ยวกับเรื่องนี้จำนวนมากเนี่ยนะคะแล้วลองมาดูซิข้อมูลเป็นไปในทางเดียวกันไหมก็มีการทบทวนเรื่องของการใช้คลอร์เฮกซิดีนบาธนะคะในการศึกษา26การศึกษาซึ่งในการศึกษาทั้งหมด26การศึกษาเนี่ยมีผู้ป่วยที่เอาข้อมูลมารวมกันเอามาพูลกันเนี่ย 860,000 รายนะคะแล้วเกิดการติดเชื้อในกระแสโลหิตเนี่ย 5,259 ครั้งนะคะชัดเจนเลยว่าจากเมตาแอนาลิซิสพบว่าการใช้คลอร์เฮกซิดีนบาธติ้งนะคะเช็ดตัวผู้ป่วยทำความสะอาดร่างกายด้วยคลอร์เฮกซิดีน markedly reduce ก็คือสามารถลดการติดเชื้อในกระแสโลหิตในโรงพยาบาลได้นะคะอย่างมีนัยสำคัญเนาะอันเนี้ยอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นข้อมูลพวกนี้เนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับการทำงานของพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นใน ICU หรือ NICU ข้อมูลเป็นไปในแนวทางเดียวกันเนาะจบไป1 เรื่องแล้วค่ะรู้ตัวยัง เอาประเด็นไปเนาะไม่สามารถนะคะเรื่องที่2แว็บรู้จักแว็บไหมคะแว็บไปไหนละหายไปไหนละ อันนี้ก็คนละแว็บเนาะแว็บเขาบอกว่านักศึกษาพี่เขาแซวพี่พอพี่เวลาพูดพี่จะพูดว่า prevention of ventilator associated pneumonia นะคะบอกว่าเลยเขาบอกอาจารย์นิวโมเนียก็ได้ก็อยากพูดที่มันชัดๆนะเพราะทำไมถึงเราต้องทำแบบนี้เวลาพูดกับฝรั่งเนี่ยเขาไม่ค่อยเข้าใจเราเนาะเขาไม่รู้ว่าเราไม่ใช่ภาษาเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดนิวโมเนียวัดนิวโมเนียอยู่เขียนมาเลยอยู่จะพูดอะไรเนาะแล้วก็เลยนิวโมเนียแล้วมันติดนะตอนหลังก็
พยายามกลับมาเหมือนเดิมนิวโมเนียนะคะอ่ะอีกเหมือนกันอะไกด์ไลน์เยอะแยะมากเลยเนาะที่สำคัญคือได้ทำไหมตามไกด์ไลน์ที่เขาบอกนะคะอันนี้พี่ไม่ลงรายละเอียดให้ดูนะคะว่ามันมีหลายอย่างแล้วมันเป็นไปในแนวทางเดียวกันเนาะบางการปฏิบัติบางอย่างไม่ต้องเสียเงินสักบาทหนึ่งแต่ป้องกันการติดเชื้อได้แล้วเป็นอยู่ในบันเดิลด้วยอะไรคะอะไรคะขายหัวเตียงสูงกี่บาทต้องเสียไหมไม่เสียตังค์เลยใช่ไหมนั่นแต่มันก็มีว่าผู้ป่วยบางรายมีข้อห้ามใครนอนศีรษะสูงไม่ได้แต่ถ้าไม่มีข้อห้ามผู้ป่วยที่ออนเวนติเลเตอร์ควรจะให้นอนศีรษะสูงแต่จะทำไงให้สูงตลอดเวลาไม่ใช่สูงประเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวก็ไปละไหลรู้จักไหมเอาไปนอนขาไปดันปลายเตียงอะไรเงี้ยเราจะซัพพอร์ตยังไงนะอันนี้สำคัญนะคะ30 ถึง 45 องศานะคะอันนี้ sedation interruption เขาใช้คำว่า sedation vacation รู้จักไหม vacation แปลว่าพักร้อนเคยไหมเคยไปพักบ้างเปล่าเนี้ย ดูท่าทางทำแต่งานเนาะ sedation vacation แปลว่าให้ไอยา sedative ไปพักร้อนพูดง่ายๆก็คืองดให้ไม่ต้องให้คนไข้แบบกำลังจะ alert ยุ่งดึงนู่นดึงนี่ sedate sedate เอาเป็นอันว่าไม่ต้องออฟกันพอดีนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอันเนี้ยไม่จำเป็นนะคะแล้วก็พยายามประเมิน readiness นะคะเขาเรียกอะไรนะ weaning ใช่ไหม protocol ดูความพร้อมที่จะเอาออกให้เร็วที่สุดนะคะใช้ subglottic secretion drainage รู้จักไหมคะรู้จัก มีบางคนรู้จักก็คืออะไรอีทีทิวที่มี2 หางบ้าน